โลกของเราอุดมไปด้วยความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอันน่าพิศวงกระบวนการทางปฐพีวิทยาสรรสร้างให้เกิดประติมากรรมที่ท้าทายจินตนาการมนุษย์หนึ่งในนั้นก็คือโขดหินรูปทรงประหลาดที่กระจายอยู่ทั่วโลกซึ่งนอกจากจะสร้างความประหลาดใจแก่ผู้พบเห็นยังเป็นแหล่งศึกษาทางธรณีวิทยาและทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมมายาวนานคลิปนี้อับดุลทูบจะพาทุกคนสำรวจ7โขดหินประหลาดทั่วโลกที่จะทำให้คุณตะลึงกับความงดงามและความลึกลับที่แฝงอยู่ในธรรมชาติกันครับ 1. อัลนัสลาหินแปลกแห่งซาอุดิอาระเบียในทะเลทรายซาอุดิอาระเบียโขดหินคู่ที่ตั้งตระหง่านดูราวกับถูกตัดแบ่งครึ่งด้วยเลเซอร์ความแม่นยำสูงก็คืออัลนัสลาหินทรายขนาดมหึมาที่มีรอยแยกตรงกลางอันคมกริบราวกับถูกมีดยักษ์ผ่าครึ่งและความน่าทึ่งอยู่ที่รอยแยกเรียบสนิทจนยากจะเชื่อว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินักธรณีวิทยาหลายคนเสนอทฤษฎีว่าอัลนัสลาอาจจะเกิดจากรอยแตกเล็กๆที่ถูกน้ำและลมกัดเซาะจนค่อยๆขยายเป็นรอยแยกขนาดใหญ่บางคนเชื่อว่าอาจเป็นผลจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวในอดีตความลึกลับนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักวิทยาศาสตร์ให้มาเยี่ยมเยือนอย่างไม่ขาดสายอัลนัสลายังมีคุณค่าทางวรรณคดีด้วยเพราะบนผิวหินปรากฏภาพแกะสลักโบราณแสดงวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตบอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์และธรรมชาติที่เชื่อมโยงกันมาอย่างยาวนาน 2. ปล่องนางฟ้าบ้านใต้ดินในตุรกีใครจะเชื่อครับว่านี่เป็นภาพของสถานที่จริงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบนโลกใบนี้ไม่ได้เป็นภาพจาก AI สถานที่ที่เหมือนกับหลุดมาจากนิยายแห่งนี้อยู่ในดินแดนคัปปาโดเกียประเทศตุรกีมันคือปล่องนางฟ้าหรือแฟรี่ชิมนีโขดหินรูปทรงแปลกตาสูงตระหง่านถึง130ฟุตหรือเกือบ40เมตรเกิดจากการกัดเซาะของธรรมชาติผ่านการเวลานับล้านปีเริ่มจากการระเบิดของภูเขาไฟที่ปกคลุมด้วยพื้นที่ด้วยเท่าถ่านและลาวาก่อนถูกลมและน้ำกัดเซาะจนเกิดเป็นรูปทรงอย่างที่เห็นในปัจจุบันความพิเศษของปล่องนางฟ้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปทรงภายนอกแต่ยังรวมถึงการที่ชาวคริสเตียนในอดีตขุดเจาะปล่องหินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยโบสถ์และอารามใต้ดินเพื่อหลบซ่อนจากการไล่ล่าในยุคโรมันปัจจุบันปล่องนางฟ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและมรดกโลกที่ได้รับการคุ้มครองจากยูเนสโกซึ่งถือว่ามีความท้าทายในการอนุรักษ์ในด้านการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาการท่องเที่ยวและการปกป้องคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม 3. อาโบเดเปียดราต้นไม้หินกลางทะเลทรายโบลิเวียท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ในโบลิเวียโขดหินรูปร่างคล้ายต้นไม้ตั้งตระหง่านอย่างโดดเดี่ยวอาโบเดเปียราหรือต้นไม้หินสูงราว7เมตรเกิดจากการกัดเซาะของลมทะเลทรายที่พัดผ่านมาเป็นเวลานับล้านปีจุดเด่นของอาโบเดเปียราคือฐานที่แคบกว่าด้านบนทำให้ดูเหมือนต้นไม้ที่มีเรือนยอดขนาดใหญ่เป็นผลมาจากลมที่พัดแรงกว่าในบริเวณช่วงล่างทำให้หินถูกกัดเซาะออกไปมากกว่าส่วนบนอาโบเดเปียราเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศทะเลทรายอันน่าทึ่งการท่องเที่ยวในพื้นที่นี้จึงต้องคำนึงถึงความเปราะบางของระบบนิเวศการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการอนุรักษ์ธรรมชาติไปพร้อมๆกัน 4. สะพานอมตะสถาปัตยกรรมธรรมชาติแห่งยอดเขาไทซานบนยอดเขาไทซาน1 ใน 5ขุนเขาศักดิ์สิทธิ์ของจีนที่นี่มีสะพานหินธรรมชาติที่ดูราวกับการถูกสร้างโดยยักษ์เรียกขานกันว่าสะพานอมตะเกิดจากหินก้อนใหญ่หล่นลงมาติดอยู่ระหว่างหน้าผาสองฝั่งสร้างความพิศวงแก่ผู้พบเห็นมาช้านานมีคำกล่าวในตำนานท้องถิ่นที่ว่าใครที่กล้าเดินข้ามสะพานนี้จะได้รับชีวิตอมตะซึ่งแม้เป็นเพียงความเชื่อแต่สะท้อนถึงความสำคัญทางวัฒนธรรมของสถานที่แห่งนี้นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าสะพานอมตะนั้นก่อตัวขึ้นในช่วงยุคน้ำแข็งตั้งแต่เมื่อราว 50,000 ปีก่อนและยังคงตั้งตระหง่านมาจนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกับสถานที่ท่องเที่ยวทั่วโลกการอนุรักษ์สะพานอมตะเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะไม่ง่ายที่จะรักษาสมดุลระหว่างการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวและการปกป้องโครงสร้างทางธรรมชาติ 5. บาลานซ์ล็อกปรากฏการณ์ท้าทายแรงโน้มถ่วงโคโลราโดสหรัฐอเมริกาในอุทยาน Garden of the Gods รัฐโคโลราโดของสหรัฐอเมริกามีก้อนหินขนาดมหึมาท้าทายกฎแรงโน้มถ่วงตามธรรมชาติบาลานซ์บล็อกคือก้อนหินทรายสีแดงหนักกว่า700ตัน
ตั้งอยู่บนฐานเล็กๆและดูเหมือนว่ามันพร้อมที่จะล้มลงมาได้ทุกเมื่อแบลานซ์ร็อกเกิดจากกระบวนการกัดเซาะทางธรรมชาติที่ดำเนินต่อเนื่องมานับล้านปีส่วนฐานซึ่งเป็นหินที่อ่อนกว่าถูกกัดเซาะมากกว่าส่วนบนก่อให้เกิดเป็นรูปทรงที่น่าทึ่งในปัจจุบันในอดีตที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเสียค่าเข้าชมโดยครอบครัวหนึ่งนั้นสร้างรั้วล้อมรอบและเก็บเงิน25 เซนต์ก่อนจะขายสิทธิ์ให้กับเทศบาลเมืองโคโลราโดสปริงในปี 1932 และเปิดให้เข้าชมฟรีจนถึงปัจจุบันแม้จะดูเหมือนว่าบาลานซ์ร็อกจะล้มลงมาได้ทุกเมื่อแต่นักธรณีวิทยาเชื่อว่าโครงสร้างนี้ค่อนข้างมั่นคงและจะล้มลงมาได้ก็ต่อเมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เท่านั้นอย่างไรก็ตามการจัดการกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการไม่รบกวนโครงสร้างทางธรรมชาติแบบนี้เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมอย่างเร่งด่วน 6. เซอร์ลาโบโรเทนก้อนหินแขวนเหนือหุบเหวในนอร์เวย์บนภูเขาเซอร่าจังหวัดรูกาลันประเทศนอร์เวย์มีก้อนหินขนาด5 ลูกบาศก์เมตรติดอยู่ระหว่างช่องเขาเซอราโบเทนก้อนหินที่ดูราวกับลอยอยู่เหนือหุบเหวลึก984 เมตรสร้างความตื่นเต้นให้นักท่องเที่ยวผู้กล้าเสมอมาคาดกันว่าบริเวณนี้ก่อตัวขึ้นในช่วงยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายราว 50,000 ปีก่อนเมื่อทานน้ำแข็งละลายทำให้แผ่นหินยกตัวและดันก้อนหินนี้เข้าไปติดในช่องเขาปัจจุบันที่นี่เป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวผู้รักความตื่นเต้นอย่างไรก็ตามการเข้าถึงจุดนี้ต้องใช้การเดินเท้าที่ยากลำบากและมีความเสี่ยงสูง 7. Split Apple Rock หินแอปเปิลผ่าครึ่งในนิวซีแลนด์ในอ่าวทัสมันทางตอนเหนือของเกาะใต้ประเทศนิวซีแลนด์มีก้อนหินแกรนิตรูปร่างคล้ายกับแอปเปิลผ่าครึ่งลอยอยู่กลางทะเลนี่คือ Split Apple Rock ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สร้างความพิศวงแก่ผู้พบเห็นมาช้านานชาวเมารีมีตำนานเล่าขานว่า Split Apple Rock เกิดจากการที่เทพเจ้าสององค์แย่งชิงก้อนหินนี้และตัดสินใจแบ่งครึ่งกันนักธรณีวิทยาสันนิษฐานว่า Split Apple Rock เกิดจากการแตกออกของหินแกรนิตตามแนวรอยแยกธรรมชาติโดยมีน้ำแข็งเป็นตัวการสำคัญเมื่อน้ำซึมเข้าไปในรอยแตกและกลายเป็นน้ำแข็งส่งผลให้เกิดการขยายตัวทำให้รอยแตกขยายใหญ่ขึ้นจนแยกออกเป็น2 ส่วนดังที่เห็นในปัจจุบัน